หันษาจะไปเที่ยวทะเลนะคะเผื่อได้หาหอยด้วยเนาะตอนนี้อยู่บนถนนทางด่วนนะคะ เราจะไปทะเลกันนะคะ เดี๋ยวถึงแล้วชายถ้าเก็บบรรยากาศให้ดูเนาะตรงนี้น่าจะเป็นสวนน้ำนะคะเพื่อนๆโอ้โหสวยจังเลยถึงแล้วนะคะเพื่อนๆน้องวายของบ้านเดโบหรือพี่เราแวะซื้อไก่ก่อนนะคะเราแวะซื้อไก่ที่นี่ก่อนเนาะนี่ค่ะซื้อไก่ย่างมีหรือเปล่าไก่หมุนนะคะถึงแล้วใส่ไก่หมุนกระบะมีที่ไหนก่อนไปซื้อไก่ก็มาดูดอกไม้ก่อนนะคะสวยไปซื้อไก่ค่ะโพสต์ไฟวิดีโอคาราโบลเหรอคะโปโลขอบคุณค่ากระดาษขออนุญาตเขาก่อนนะคะดอกไม้ค่ะอันนี้ลูกมะนาวหรือลูกอะไรอ่ะเหมือนเป็นส้มชีสได้สุกไก่ดอกไม้สีสวยอันนี้น่าจะเป็นหม่านว่าอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆหม่านว่าน่าจะใช่ค่ะอีกชนิดหนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะนี่ค่ะถึงแล้วเนาะกำลังเข้าไปในซอยหาที่จอดรถค่ะบรรยากาศข้างในดีมากมีแต่ป่าแต่ว่ามันสกปรกมากเลยคิ้วสุดแล้วนะคะเพื่อนๆไม่มีคนเลยมีแต่พวกเราค่ะไปลงเอเล่เดียวดูดอกไม้ที่ริมอันนี้ค่ะริมหาดสีเหลืองดอกไม้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะต้องไปดูเซิร์ชดูใน Google นะคะนี่ดอกสีม่วงดอกอะไรไม่รู้เป็นหนามบรรยากาศในป่านี่น่าจะเป็นต้นดอกไม้นะโอ้ยบรรยากาศทะเลสวยงามวันนี้เอารถจิ๊บน้อยมาค่ะอะไรแม่ไม่ได้ถ่ายทีนางกำลังเดินมาค่ะไกลมากบรรยากาศนะคะมาหาหอยด้วยค่ะเพื่อนๆไปไม่มีคนนะคะเพราะมันยังไม่ถึงหน้าร้อนเท่าไหร่มันมีลมมีอากาศเย็นค่ะแต่ว่ามีแดดคุณอเล็กสวัสดีค่ะทุกคนก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับโนเซนโนเซนทีสวัสดีครับ เตรียมอุปกรณ์หาหอยเสียบนะคะนี่ไปไหนเอานี่ไปด้วยขี้ดิบอกไปไหนเขี้ยวเว้ยไม่มีเสร็จยังอ่ะไปแล้วค่ะวันนี้มากันแค่ครอบครัวนะคะโอ้ยถ่ายร้อนมือบางพ่อแม่ลากว่ะเล็กไปแล้วค่ะวิธีหาแบบนี้นะจ๊ะนั่งเรือหอยกันค่ะได้หอยมาแล้วนั่งเรือหอยเราต้องเอาไหมไปลงไปกระหาป้าไปถือกระแป๋งแล้วก็เอาถือก็เปียกฮะนี่ค่ะเพื่อนๆหอยนั่งเรือค่ะคุณอเล็กก็เป็นคนหาเป็นคนลากเอาหอยมาไหนวะวงก็เลย
นี่หอยลาย นี่ อันนั้นหอยบองก็แรงไง แต่ว่ามันเป็นตัวเล็ก หอยลาย ลาย เนี่ย มัน เขาเรียกหอยลายเปล่าบ้านเราเรียกหอยลาย เปลือก ตัวใหญ่มากเพื่อน เปลือกบางมากอะคมด้วยนี่ปู เอามาดูปู เอ้ยเอาปู เอาไม่เอาไปปล่อยอ่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปปล่อย เอาไปปล่อยเลยตัวเล็กเดี๋ยวอยู่ตรงบนน้ำมันตายมันร้อ แม่ น ดู อืมปูน้อยค่ะปูน้อย ไม่ใช่ปูฉายนะปูน้อย แม่โทรศัพท์หนูมาให้หน่อย เดี๋ยวก็นู่นค่ะค้นหาโน่นเท อันเนี้ย ใส่กระ ปู ป๋อง ม้าอันเนี้ย ค้นหา ปูม้า ค้นหา เนี่ย เทใส่กระป๋องแล้วนะหาต่อค่ะเพื่อนนี่ค่ะในถังเต็มเลยโอ้โหหอยนะคะมาเลือกไปหาป้าแล้วก็เอากระป๋องมาทอยเทให้แม่เลือกตรงนี้ แม่โทรศัพท์นี้มานี้ ได้มาอีกแล้วนะคะเพื่อนอันนี้ก็เต็มแล้วโอเคแม่นั่งเลือกไปเอาไปใส่อีก สวยปะ หนูสวยไหม คุณแม่ก็ส่องเอาไปสิคะคุณลูกไปไม่ค่อยมีเห็นเลยเลือกเขาหอยเสียบบ้านเรานี่แหละค่ะหอยเสียบเลือกเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ค่ะก็ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่หินโอ้นี่หอยอันนี้ด้วยค่ะพี่ชายเคยทำคลิปไปนะหอยข้างในมีตัวหอยเอ้ยมันเดินตามมาอีกแล้วเพื่อนไปเลยเท่โอ้โหปูเอามาปูอีกแล้วนู่นอยู่ในกระป๋องนะเกือบจะเต็มแล้วค่ะเลือก โทรศัพท์หนู เอามือสั้นนี่ตัวใหญ่ สต็อป เราก็พักกินข้าวกันค่ะนี่มีไก่ที่ซื้อมาเนาะก็แบบไก่ย่างไก่หมุนนะคะแล้วก็เอาต้มมาเอาข้าวใส่อับมาค่ะมีข้าวกลางแดดนู่นคนหาก็หาไป